ดีค่ะมาเตรียมตัวให้พร้อมกับสุธิดาพยากรณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบทั้งสภาพอากาศและสภาพหัวใจกันค่ะตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่11มีนาคมไทยตอนบนอากาศร้อนขึ้นในตอนกลางวันค่ะแต่ที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนยังเย็นในตอนเช้าส่วนภาคใต้มีฝนบางแห่งค่ะโดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคจากนั้นอากาศจะเปลี่ยนแปลงในช่วงวันที่12ถึง14มีนาคมเพราะจะมีพายุฤดูร้อนบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนโดยอากาศตอนกลางวันยังร้อนแล้วฝนจะมาในคืนวันที่12เป็นผลมาจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมภาคอีสานในขณะที่บ้านเราอากาศร้อนก็เลยเกิดการปะทะกันของมวลอากาศเย็นและมวลอากาศร้อนทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกได้ค่ะ